สิ่งที่สำคัญที่ตรึงคนอยู่กับคุณไม่ใช่เสียงที่ดังและสิ่งที่จะบอกว่าสำคัญมากๆคือไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกนถ้าคุณเสียงดังก็โชคดีไปแต่ไม่ต้องตะโกนตลอดเสียงให้มันอยู่ระดับตรงนี้พี่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ตรึงคนอยู่กับคุณไม่ใช่เสียงที่ดังแต่คือวิธีพูดของคุณน้ำเสียงที่คุณใช้เน้นคำพูดของคุณ